อารมณ์คนทำซาวด์ประกอบภาพยนตร์นะผมว่าการทำหนังแอนิเมชันเนี่ยในความรู้สึกผมนะมันคือสุดยอดของการทำเสียงละมันไม่มีรูปธรรมเลยมันมาจากนามธรรมหมดเสียงทั้งหมดของหนังแอนิเมชันมันจะเกิดจากความสะอาดทั้งหมดอย่างเช่นตัวละครในเรื่องเนี่ยว่าเราจะออกแบบเสียงให้เขาเป็นแบบไหนตัวสัตว์อาวุธเนี่ยเวลามันประกอบร่างหรือว่าเวลามันอยู่ในร่างกายของพระเอกเนี่ยมันจะต้องมีเสียงแบบไหนถ้าเท้าเดินบนไม้เสียงต้องเป็นบนไม้จริงหรือแม้กระทั่งโซ่ในเรื่องนี้โอโซ่ที่ทำกัน4-5 รอบไม่ผ่านทำแล้วไม่ผ่านเสียงไม่ใช่เสียงก็ต้องหาวิธีการกระโดดลงมาจากบนฟ้าลงมาดินพื้นมันแยกออกมามันก็ต้องใช้วัตถุอะไรที่หล่นหนักๆปล่อยลงมาพื้นเพื่อจะได้เสียงที่มันมีน้ำหนักเยอะตุ้มก็ใช้แมคโครยกหินขึ้นไปแล้วปล่อยแล้วก็ตั้งไม้3 ตัวหนังเรื่องนี้จะทำประมาณ8 เดือนเยอะที่สุดในชีวิตเลยพอมันเริ่มงานไปเยอะๆแล้วมันก็ผูกพันกับหนังจากคนที่เขาทำมาประมาณ200-300 คนกว่าจะหลุดบางเนี้ยเขามีคนทำเนี้ยแล้วเรา7-8 คนก็ควรจะสานต่องานเขาให้จบชาตินี้ผมไม่รู้จะได้ทำหนังแอนิเมชั่นแบบนี้อีกหรือเปล่า